ที่หารถ EV ไว้ใช้งานนะคะคันแรกของครอบครัวต้องคันนี้เลย BYD Dolphin ตัว Standard ปี 2024 รถไฟฟ้า 100% แถมราคาก็จับต้องได้ให้ภายในมาแบบล้ำๆเลยรถฟิลอนาคตอะเธอและที่สำคัญนะคะจอใหญ่มากกล้อง360องศาชัดเป๊ะชัดมากเลยนะคะพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆภายในรถให้มาแบบชั่นเหลือๆเลยล่ะคันนี้นะคะวิ่งได้ไกลถึง435กิโลต่อการชาร์จ1ครั้งนะจะใช้ขับเที่ยวหรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็เอาอยู่และที่โคตรช็อกก็คือราคาแค่ 415,000 บาทเท่านั้นนะคะต่างจากป้ายแดงเกือบ 200,000 เลยนะใครที่อยากได้รถในสภาพป้ายแดงแต่ราคารถมือสองต้องคันนี้นะคะใครช้าโดนคนอื่นปาดหน้าอย่ามาโวยวายนะเตือนแล้วนะจ๊ะ